สวัสดีครับอ่สวัสดีครัขอต้อนรับบทุกท่านเข้าสู่ช anel แฟนบอลเย้กับคลิปนี้นะครับจะเป็นการรีแคปมิสตินนะคุณทีเมียนที EP 6ครับเย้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 ขอบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้จะไม่พูดเยอะจะไม่พูดมากจะไม่ลากยาวเราจะมีประมาณสักแบบประมาณ3 นาทีเพราะว่าเราคุยกันไม่แล้วหลัจริงๆแล้วงใหม่เมื่อเราสามารถกี้ว่าคับเบ็ดทุกอย่างจบภายใน1 คำคือชอบดีมากชอบทุกจบปิดคลิปได้สิ่งเลยแค่นั้นเลยปิดจบคลิปได้เลยแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมันสั้นไปก็เลยสัก3 นาที เออ เอ ก็อเลยเดี๋ยวแฟขอสักนคลับจะสามนาทีงงว่าเอ๊ะเอ๊ะกดเข้ามาถูอะไรของกคลิปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้อะไรของพวกพี่ๆคะอ๋อคือจริงๆเราไม่ใช่เพราะว่าคือถ้าสั้นไปเราจะไม่ได้ตังค์ อุ๊ยแร อ๋องเกิแรงนกว่าแรงแรกว่างเกินอันนี้ไม่แรงกว่าใช่ไม่ใช่หูมันดีมากจริงๆดีมากจริงไม่รู้จะเรียกว่ายังไงแล้วว่าโคตรของมันโคดีตรดีทุกอย่างอ่ะๆเมื่อกี้นอกรอบบอกว่าอยากคุย2 เรื่องอยากคุยเรื่องเดียวใช่ไหมแต่ตอนนี้มี2 เรื่องแล้วเพราะว่าใจคิดอ่ะแบบว่ากะว่าอยากจะพูดสองซีนนี้พูดมาตั้งแต่แรกเลยมาเลยเอามาพูดเลยเหรอเอาพี่ปอนพูดเลยเอาเลพูดไปเลยผยมจะโอเคนั่งกินรอนั่งกินได้ข้าวเอาคือจริงๆแล้วว่าทุกคนจำได้ไหมว่ามันจะมีซีนหนึ่งที่แบบว่าเขาพูดถึงแบบว่าใน1 ปีมี1 ครั้งอะนึกออกป่ะที่จะทำตามใจอะไรอะไรอย่างเงี้ย ในจังหวะนั้นน่ะอารมณ์อ่ะมันคือว่าเฮ้ยตายห่าแล้วนี่มันตำนานแบบสาวทอผ้ากับชายเลี้ยงวัวปะวะอะไรเงี้ยเรียกว่าทรนำจีนเหรอเออมันดูแล้วรู้สึกแบบนึกออกไหมมันคือตำนานรักกล้องโลกเนอะคือใช่มันดูแล้วรู้สึกว่าแล้วมันเป็นเหมือนกับเขาจะยอมปล่อยให้แบบสาวทอผ้าที่กลายมาเป็นแบบนางฟ้าใช่ไหมล่ะใน1 ปีอ่ะมาได้แค่ให้ลงมาได้หนึ่งวัมาได้หนึ่งแค่ครั้งน เดียใช่วเออนึกออกว่าแล้วคือมันเนี่ยมันเหมือนกับการมาแบบเนี้ยแล้วการกลับก็คือกลับขึ้นฟ้าเหมือนกันนึกออกปะใช่นึกออกไหมตอนซีนนั้นน่ะมันก็รู้สึกแบบอุ้ยตายแล้วก็ห่ารอแล้วกูปีหน้าอีกรอบหนึ่งอีกใช่ทีหนึ่งแล้วใช่พี่นะแล้วมันมีรอบใหม่ใน1 ปีก็จะมีแค่1 วันเท่านั้นที่เขาจะสามารถมาเจอกันได้อ่ะนึกออกปะแล้วทำอะไรตามใจได้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบเฮ้ย มันดูแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันมีมิติพ่วงในแก๊ไม่ใช่แค่แบบว่าในบทประพันธ์ในบทซีรีส์แต่ว่ามันมีเรื่องของแบบตำนานหรือเรื่องเล่าที่มันสามารถอิงได้อ่ะพี่เอไม่แน่ใจอนะแต่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าบทตอนเนี้ยมันมีความเป็นไปได้อย่างสูงเลยนะที่จะทำแบบอิมิเทตกับความเป็นแบบเนี้ยของเป็นความอมตะของแบบนึกออกไหมคือแบบ ตำนานรักกล้องโลกที่มันเป็นซีนนี้ที่ว่าเราเวลาพูดถึงแบบนางฟ้าทอผ้าเนอะเขาจะพูดเป็นนางฟ้าไม่ใช่สาวแล้วนางฟ้าทอผ้ากับชายเลี้ยงวัวอะไรอย่างเงี้ยมันดูรู้สึกแบบอุยตายละมันต้องใช่อ่ะเพราะมันมีอารมณ์ที่มันแบบใช่เลยคือมันเป็นวันเดย์จริงๆอ่ะ only one day อ่ะมันรู้สึกดีจังเลยอ่ะฟังดูแล้วตอนนั้นรู้สึกแบบโหดูไปแล้วมันชุ่มชื่นหัวใจไปอ่ะเพราะมันเอาตำนานนี้มาเทียบด้วยอ่ะนี่ออกปะมันไม่เทียบด้วยคือมันเอาตำนานนี้มาแบบมาบวกด้วยในความ ในมิติของการแสดงด้วยในมิติของบทด้วยในมิติของเรื่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันแบบโอ้โหเว้ยมันดีว่ะแล้วมันดีจริงๆนะเนื้อออกมาคือมันมาลงมาแบบแลนด์เครื่องมาแล้วมันก็คือเกิดแบบกลับขึ้นเครื่องไปอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยมันดูแบบแล้ววอลเล่นได้มากเหมือนเขี้ยวมากเลยน้อยขอต่อวอลไปเลยคือแบบว่าเคยไม่เขาเรียกอะไรนะ รู้สึกถึงการอยากหยุมหัวตลอดเวลาอยากหยุแบบดึงมนี่คือแก้มแล้วยืดอหยุมอกอย่างเงี้ยนี่คือไม่ได้เกลียดนะโดยปใช่กติจะใช้เออคำว่าเกลียดกับการหยุมหัวนะแต่อันนี้มันไม่ได้แต่อันนี้คืออยากเกลียดนะยีหัวเข้าใจไหมเออยากยีอหัวแบบอย่างเงี้ยเคยเจอแบบหมาอ้วนที่มันกวนตีนมาแล้วเราจะชอบอยู่ที่อือย่างเงี้ยแล้วจะฟัดมันดึงหัวเออดึงหูดึงแบบดึงแล้วจะนี่อย่างเงี้ยมันแล้วเออเขี้ยวอ่ะแล้วมันก็จะพยายามแบบยืมันเหมือนนหน้ามาหาเราเหมือนมันเหมือนเดิมอ่ะ เขี้ยวอ่ะมันเหมือนแล้วเขี้มันจะยืยวนั่นแหละนหน้ามาหาเราอีกไงแล้วออกมาให้เราทำอีกเอเงี้ยแบบอเอ้ยถ้าเป็นมวยปั้มแล้วฉันจะแบบเหวี่ยงใส่เชือกแล้วให้มันเด้งกลับแล้วฉันจะทำโครสไลน์อย่างเงี้ยเอาให้แบบโอ้โหมันเคี้ยวเห็นแล้วแบบไม่แล้วมันเล่นแล้วความกวนมันเล่นได้ตีนกวนในเชิงมเล่นอ่ะมันแบบน่ารักอ่ะอุ้ยมันตีมันจะพูดยังไงมันเคี้ยวจริงมันเคี้ยวแบบมันเคี้ยวมากพี่เชื่อว่าทุกคนรู้สึกอืมพี่เชื่อว่าทุกคนรู้สึกอย่างนั้นจริงๆมันดูรู้สึกเหย่อใหญ่มากอะแบบอย่างเงี้ยแบบ คือในความอยากยุมหัวนั้นก็อยากตบกระโหลกสัก1 ทีมันจะเป็นอะไรจริงมากไหมจริงอ่ะจริงโอ้แต่น่ารักแต่น่ารักออกมาแล้วแบบแต่โคมันเล่นออกมาตรน่ารัน่ารักกเลยอ่ะมันเล่นออกเอมาน่ารักจริง อคือมันทำให้เห็นนะว่า relationship ของพี่น้องคู่เนี่ยเลิศอืมเลิศไม่มันไม่ได้เป็นคนหวานอ่ะมันไม่ได้เป็นคู่พี่น้องที่หวานถ้าคู่พีททีอ่ะเอ้ยคนละไม่ใช่พีททีเรื่องโทษเออพีทกับพีทพับพับอ่ะมันดูอันนั้นมันดูแบบหวานรักกันแบบอืพี่น้องหวานม หวานฉ่ำอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
แต่คู่นี้คือกวนกันไปกวนกันมาจริแต่จริงๆคืองรักกันชิบหายอ่ะจริงอืมไม่แบบโอ้โหมันเธอไปต่ออีกซีนหนึ่งไหมไหนๆก็ไหนได้ๆแล้ไปเลวเนาะ ยไปเลยก็ถึงพูดถึงพีชพาร์ก็คือซีอืมนนั้นคือจริงๆแล้วว่าถ้าทุกคนรู้สึกอะนะเอาเข้าจริงแล้วบ้านเนี้ยบ้านน้องพีชเนี่ยมันจะเป็นโทนแบบเย็นๆคูลๆนิ่อืงมๆเห็นไหมอืมคือจริงๆแล้วมันจะดูเหมือนสภาวะแบบมีร่างกายแต่ละวิญญาณอะบ้านสวยอืมบ้านดีแต่ว่าดูแล้วรู้สึกว่าอุณหภูมิสีของเรื่องมันดูแบบเย็นมากอืเย็นมจนหัวใจมันแห้งแล้งเย็นจนหัวใจมันตายด้านอ่ะเข้าใจอืปะ มอืมแต่ซีนที่เขานั่งบนโซฟาที่มันมีแสงจากมูลี่ที่มันผ่านเข้ามามันดูอุ่นมากนะอืมแล้วแบบซีนนั้นมันคือการกอดกันการกระชับกอดกันของสองพี่น้องที่ไม่งโคตรอบอุ่นเลยอะมันจริงเหมือนแบบเนาะเข้าใจไหมมันคือเหมือนแบบแสงแรกของซัมเมอร์ของแบบของขั้วโลกเหนือ อืมมันดูรู้สึกว่าหูมันทั้งท่ามกลางความหนาวเหน็บของหัวใจของคนสองคนน่ะแต่มันมีแสงนั้นน่ะที่มันเล็ดลอดเข้ามาทำให้บรรยากาศมันดูอุ่นขึ้นอืแล้วการโอบมกอดของเขาสองคนมันยิ่งทำให้รู้สึกว่าหูแม่งแบบหัวใจของคนเราแม่งทำงานได้อยู่จริงๆอ่ะมันคือความเข้าใจกันแบบว่าหมดใจอ่ะหมดทั้งหัวใจอ่ะไม่มีการตัดสินไม่มีการ justify เนาะว่าถูกหรือผิดอ่ะอืมมันคือแค่ความเข้าใจของคนของหัวใจคนที่เป็นพี่คนหนึ่งที่แบบเอาแค่ตกใจอ่ะเอาพี่พิษอืมพี่ชอบผู้ชายเหรออะไรอย่างเงี้ยอืมมันดูแค่ตกใจอ่ะแต่วิธีการคัมเอาท์กับน้องมันคือแบบขุนทำไมมันน่ารักขนาดนี้วะเออมันดูเนาะแบบมันดู คิดว่าจะคิดว่าจะออกเวิร์ดกว่านี้ด้วยนะแล้วก็แต่แบบอาจจะมันกลายเป็นดูดราม่ากว่านี้เนาะคือวิธีใช่อืการเนาะมันดูมแล้วรู้สึกเหมือนเลี้ยงดราม่าเลยอะแต่ออกมาบอกโอ้โหกำลังพอดีอะไม่ยืดเยื้อไม่เว่นเวอร์แล้วดูรู้สึกแบบเหมือนเด็กชายที่รอคอยความคาดหวังอะนึกออกมาเนาะแล้วแบบเงยมองหน้าแล้วเอาเข้าจริงเราไม่ใช่ใครอะมันคือน้องสาวอะแล้อืวน้องสาวบอกว่ามไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ต้องขอโทษเลยอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้โหอ้อมกอดคือมันนะมันก็มันด้วยความเป็นพี่ชายที่คิจริงดว่าทุกอย่างมันต้องเพอร์เฟกต์สำหรับน้องไงถูกต้องเนี่ยอย่างเขาแล้วก็คือโรโมบทเนาะเดลเนาะเขาแล้วแบบ คือโรโมเดลของน้องในทุกๆเรื่องใช่แล้วเราเพราะฉะนั้นแล้วเราก็มันก็เริ่มมีความรู้สึกกิ้วเล็กเพราะว่ามันมีความเป็นไปได้เพราะว่าแฟนก่อนเป็นผู้หญิงอะๆถูผู้หญิงทุกกคนเลยแฟนเก่าเป็นที่ผ่านมาผู้หญิงอะอืมอย่างเงี้ยอืมแล้วมาเจออย่างนี้เป็นแบบผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วบทมันอบอุ่นอะมันเน้นอะแล้วมุมมากน่ะเห็นปะมุมโซฟานั่นน่ะเขียวเย็นแบบเย็นเนาะนึกออกปะคือความเย็นความคือถ้าดูอุณหภูมิของบ้านน่ะลองดูได้เลยว่าอีอุณหภูมิที่ดูอุ่นอบอุ่นทนอุ่นเนี่ยก็คือทีรกิเคลี อืมแต่น้องลูกพีชคือแบบเย็นเยือกอยู่แบบเหมือนแบบกำลังคือต้องเป็นคนที่เหมือนกันเติบโตมาด้วยการที่แบบต้องแช่แข็งหัวใจตัวเองอะคือเขาเป็นคนที่ต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่มาตั้งแต่เด็กอ่ะนึกออกไหมคืออืมหาความสุขแทบจะลำบากอะเพราะว่าคือทุกอย่างอะมันต้องเตรียมพร้อมให้น้องอะใช่ไม่เคยใช้ชีวิตวัยเด็กอ่ะอารมณ์แบบประมาณนั้นอะบ้านมันเลยก็ได้ดูโดยแบบเนาะดูเหมือนฟรอเซนนะเอาเข้าจริงเนาะใช่มันดูเหมือนแบบใช่ใช่มันบรรยากาศมันดูเหมือนถ้าเทียบกันนี้คือแบบภูเขาน้ำแข็งแร่อืมแต่ว่าแสงแรกของแบบซัมเมอร์มันฉายชัดเข้ามาในเอหัวใจอมันมันแบบอุ่นนะสินะเห็นไหม บ้านคือมันดูอึมครึมมันดูแบบโอ้แต่มันดูอุ่นมากแสงนั้นที่แล้วก็ช่างเป็นมุมกล้องแสงที่มันเล็ดเข้ามาในมูลี่ที่มันแบบองศากำลังพอดีจับภาพแล้วรู้สึกอุยตายละละเอียดจังเลยอ่ะดีแบบดีมากโทนนั้นมันแบบมันทีมแสอบอุ่งทีมนท่ามกอะไรเนาะลางความหนาวเหเอน็บจอริงๆอ่ะทีมอืแสงมทีมอาร์ตอะเก่งเนาะดีเก่งดีแบบไปหมดดีดีชิบหาย จริงมันการจัดวางด้วยเนาะพี่ปอนเนาะทั้งคือใช่มันจัดวางให้คือแบบมันอืมเอฟเฟกต์กับเราโดยที่มันแบบมิติที่หนึ่งเราได้อยู่แล้วเรื่องการแสดงอืมสื่อที่อืมแบบว่าแมสเซจที่ตัวละครต้องการสื่อออกมาจากให้เราใช่ป่ะแมสเซจใช่ที่สองก็คือบรรยากาศโดยโทนสีถูกไหมมันอืมสร้างคอืวามมแบบอะไรให้เราแล้วมิติเรื่องแสงที่เข้ามาเกี่ยวข้องอีกนึกออกว่าแล้วใช่การเล่นในบรรยากาศที่มันอวนไปด้วยแบบคือสีเขียวแบบสีเขียวหยกแบบมันดูเย็เนาะนอ่ะนะมันดูเย็นสีเขียวหยกเข้มๆเนาะ มันอืมดูเย็นนะแต่ว่าผ่าแดดอุ่นๆเข้ามากลางแบบกลางกระจกที่มีผ่านมูลี่แล้วอะมันเป็นตัวคัดกรองอย่างหนึ่งแล้วด้วยนะมันยิ่งทำให้รู้สึกว่าโอ้ตายแล้วจริงดีจังเลเรียกยเข้าใจที่พี่ปอนเปรียบเทียบเลยว่าน้ำแข็งกลัวโลกเขาเรียกอะไรนะ
แสงแรกอะจากขั้วเอโลกอะอแสงแรกของซัมเมอร์โคตรโลกหนาโคเตรเบื่ออย่างเงี้ออยเพราะขั้วเนาะโลกอะมันจะมีอาทิตย์สักดวงแสงอาทิตย์สักครั้งหนึ่งอะกี่เนาะวันเนอะในหนึ่งปีอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบจริงตาใช่ยแล้วมันดีแบบดีมากมากจนรู้สึกแบบโอ้โหอ้อมกอดนะมันน่ารักชิบหายอ่ะอืมแล้วเขายังมีซีนเล่นกันต่อนะว่าใครกันแน่ที่เป็นคนดูแลที่ดูแลกันเอออะไรอือย่างเงี้ยมันดูรู้สึกแบบมเฮ้ยดีอ่ะดีแบบดีเลยอ่ะมันดูหูแล้วดีไปหมดดีทุกอย่างจริงแล้วภูวินเล่นกับลูกสาวได้อย่างแบบบอนเนาะนี่คือ มันนี่มันเด็กบ้ามันดูเป็นพี่เลยว่าทำไมน้องกันมันดูแบบมากเลยจโอ้ริงๆนะมันดูบอลกันนอนบอลกับภูวินได้ขนาดนี้อ่ะจริงไม่มีความตะขิดตะโขงในความเอเป็นพี่น้องอจริงเลยเอจริงอคือสองคนนี้มันเหมือนกระโดดเข้าใส่กันมาเป็นแบบเป็นพี่น้องเลยอ่ะถึงเวลาปุ๊บเอเป็นพี่น้องได้อเลยอ่ะเดินแบบหยุมหัวเล่นกันมาได้เลยนะนึกออกปะเอเขี่ยหัวอใช่เล่นกันมาเราก็รู้สึกว่าเป็นพี่น้องอ่ะจริงโอ้มันแบบเขาเบลนด์ตายละกันดีอ่ะต้องยกแล้วเนี่ยความดีเธอลองความชอบให้พี่เอ็กซ์อีกอะแหละจริงแล้วดูสีบอลนี่สีเสื้อบอลนี่ที่ใส่มาดิก็ฟ้าใสหน่อยหนึ่งเห็นปะมันคืออืมน้องคือความสดใสของพี่อ่ะ อืมอืมเออก็อย่างเงี้ยมันดูโอ้ตายแล้วมันดูแบบมันดูตีความไปหมดอะมันดูใส่ราอืมยละเอียดซึ่งมากับรอมคอมเนี่ยเหรอนึกออกไหมแต่ละเอียดยิบแต่เกินไปแต่ก็ให้ทั้งน้ำตาซึมนะนึกออกไหมเอเออมากับรอมอคอมเนี่ยเหรอมันรู้สึกว่าโอ้โหชิบหายแล้วคือมันใส่มาได้โดยที่แบบอันเนี้ยพี่รู้สึกเลยว่าไม่ได้เป็นการยัดเยียดแต่นี่คือเป็นผลงานศิลปะของศิลปินที่ต้องการนำเสนออะอืมอืมมันดีไปหมดในทุกองค์ประกอบจริงๆฉากแสงเสียงบทเสื้อผ้าหน้าผมเพราะเสื้อผ้าหน้าผม ดูไม่ปลอมเลยทุกนึกออกไหมซีนด้วยนะเอาจริงไม่ๆขเลยไม่เลยนาดซีนที่คุณทีใส่เสื้อตัวนั้นที่ตะโกนน่ะยังมันยังดูแบบหล่อเอก็ก็อก็คือก็คือคุณทีก็ถูกแล้วต้องใส่เอย่างนี้ก็ถูกแล้วออไงมันคือมันได้ไปหมดเลยอ่ะน่าอีซีนรักแบบนั้นด้วยที่ผมบอกพี่ปอนว่ามันเหมือนของปลอมอ่ะเนอะซีนเนอะนั้นสวยมากเลยอ่ะคือโคซีนแบบตรสวยเลยอ่ะซีนสีที่นั่งอยู่ตรชัดมางม้านั่งเออกล่มเหลืองปัดเห็นปะแต่ว่าอืป่ามข้างหลังต้องเขียวเอกำแพงต้องเป็นอกำแพงต้นไม้เห็นไหมเอมันต้องเป็นกำแพงต้นอไม้อะไรเงี้ยคือมันยังดูแล้วไม่เชื่อว่ามันเป็นของจริงอ่ะ อืมแต่พอเขาก็มันมีมุมคุณเอกช่างเนาะกว้างขึ้นมาปุ๊บมันของจริงอ่ะแต่พอมันมีมุมเสยก็แบบโคตรสวยเลยอ่ะสวยมากเลยจริงๆอ่ะซีนนั้นแล้วปอนมันแทบจะเป็นสีประจำของสองคนนี้แล้วด้วยไงสีเนาะเขีอืมยวสีเขียวกับสีเหลืองดักเอเนี่ยอแล้วก็สีเหลืองอุ่นอือย่างเงี้มยมันแล้วปดูเป็นคูลโทอนกับภูนกับฮาร์ดวินนะเนาะโทนกับพอไปนั่งอยู่ในนั้นนะฮอตพี่ปอนโทนที่แบบ นั่งอยู่มุมซีนแบบสวยๆแบบนั้นปุ๊บโอ้โห ตอนแรกว่าจะพูด2 ซีนขออีกซีนได้ไหม พูดไปก็พูดมาเถอะเรื่อยๆค่ะพูดไปเลยดาร์กรูมอ๋อดาร์กรูมคือแบบโลเคชันนะวิธีการที่จะบอกว่ามันคือซีเครตของนี่มันคือพื้นที่กันและกันซีเครตของของลูกพีชพีชเนี่ยนึกออกปะของลูกพีชมันคือดาร์กรูมแล้วนะแต่ว่าในดาร์กรูมไม่ดาร์กอืเนาะมมันกลับกลายเป็นห้องที่ฉายชัดที่สุดว่าความรู้สึกคืออะไร เออเข้าใจไหมเอเข้าใจอพี่ไหมมันคือดาร์กรูเข้าใจมไม่คือดาร์กรูมไม่ใช่ห้องที่ไม่มีแสงแต่ดาร์กรูมอ่ะคือห้องที่มีแสงแม้แต่น้อยจะชัดชิบหายใช่เพราะว่ามันชัดในความรู้สึกเขามันเอชัดในแบบอในหัวใจเขาจริงๆว่าแบบว่าแสงเนี่ยมีเท่านี้แหละแต่แม่งโคตรชัดเลยนางเพราะว่าถึงบอกว่าความมืดเนาะความนางมืดเห็นแล้วมันทำให้แสงชัดนางเข้าใจขึ้นนะแล้วไงที่เนาะนางโอ้มันแบบหูตายห่าแล้วมันเป็นดาร์กรูมในคอร์เนอร์เล็กๆเห็นไหม ในเนาะคอร์เนอร์เล็กๆแล้วเขาเลือกจะถ่ายในแบบในองศาที่2 ตัวละครยืนอยู่ข้างหน้าแล้วก็ถ่ายเข้าไปในมุมที่มันเป็นมุมลึกเลือกเนี่ยอย่างเงี้ยคือมุมแบบนี้อืมอืมตัวละคอืมรไปยืนข้างหน้าเข้าใจพี่ไหมอืมเขาก็ยังไม่ทิ้งเปอร์สเปกทีฟอ่ะอืมอืมคือถ้าถ่ายแบบแบนๆอย่างเงี้ยก็ได้นะถูกปะอีกข้างหลังใช่แบนๆอืมไปเลยอ่ะก็ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันจะต้องมีเส้นนำสายตาในการเส้นแบบโยงเข้าไปว่าฉันต้องแขวนรูปแบบนี้ที่มันจะต้องห้อยเข้าอืมมาเป็นแบบนึกออกปะเออเป็นมุมเออเข้าไปอย่างเงี้ย เออคือมันยิ่งทำให้รู้สึกว่าไม่งนี่คือโคตรซอกหลืบเลยอะโคตรจะเป็นซอกหลืบของมุมลับในห้องที่แบบที่สำคัญที่สุดมุมแล้วอะเของล็กของพีชอะเพราะนี่มันคือการทำงานของเขาเนื้องานของเขาและสิ่งที่เขาส่องผ่านเลนส์พอไปเจอกับแบบเนี้ยคือในห้องเนี้ยมันไม่ควรจะมีแสงเลยแต่แสงมันออกมากระทบบนรูปที่ฉายชัดในความทรงจำและความรู้สึกของเขาใช่จริงใช่ๆโอ้โหอันนี้คือแบบ
คือถ้าเรามองอย่างที่พี่ปอนบอกอะรูปในนั้นน่ะต่อให้เรามองมันก็ไม่ชัดเนาะจริงแต่เขาสองคนสำหรับเขาสองคนน่ะมันโคตรมันชัดชัดมากเพราะแล้วมันชัดในความทรงจำของเขาเห็นไหมล่ะใช่เพราะว่าอืมันคือมันแฟลมชแบ็กเข้ามานี่คือแบบต่อให้ห้องนี้มันดาร์กแค่ไหนแต่ความทรงจำเขาชัดเจนมากจริง แล้วบทสวยชิบหายเลยด้วยสวยประเด็นมาเอกอคือบทสวยบทคือใน6 EPเนี้ยไม่ได้รู้สึกว่าบทเพี้ยงพล้ำเลยสักอันอีกจริงสักอันคืหนึ่งอะอบทแบบโอ้โหบททำให้เราแม่งแบบโอ้โหไปหลายคโอ้รั้งกับบทอืนะม อีบทออกบทของแบบคุณทีก็ไปไกลมากจริงแต่อีบทแบบโอ้โหอีเชี่ยแม่งแบบว่าโรแมนติกกันได้ขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรอเอย่างเงี้ยเก็แบบโอ้โหออดึงเรากระชากกลับมาได้อย่างแบบอุ้ยตลกอะเหมือนเขามีความวางไว้สุขจังเลยเหมือนเขาวางไปทุกอย่างนะพี่ปอนว่าให้เรารู้สึกยังไงอ่ะเขาเออเก่งอ่ะแล้วก็แล้วเสร็จแล้วก็ดึงกลับมายังไงแล้วเจะเอาอะไรมาโยออนใส่โครมเข้าไปแล้วก็ต้องลดชิฟอารมณ์ทันทีนี่ดูคือไดนาสินั้นดิมิกนะไม่อายไฟอาอืยกล้องมอ่ะ เอรู้ว่าอ ทำอะไรไม่อายไฟอายกล้องแล้วก็มาตัดอารมณ์ด้วยการไปเอากาแฟซื้ออะไรเอาแล้วเออผมจะไปซื้อกาแฟคุณต้องการอะไรไหมโอ้ โอ้แล้วก็ยิ้มโอ้โหคือเขาจัดวางไว้หมดให้เราแบบ ฉันฉันนึกว่าเขาทำลาบูบูใส่เท่าตัวจริงเป็นฟันแบบนึกว่าโอ้ คอลเลกชันให my ม่เหรอนึกอะไรว่าคอลเลกชัคอนใหม่ไม่ลาบูบูก้มหน้ายิ้มกูงงแบบโอ๊ยอะไรวะปอนมันมีเสน่ห์อะไรขนาดนั้นเนาะจริงกูแบบคือเรื่องบ้านี้ยกสให้ยุดกให้นางเลยจริงๆอ่ะจริงตายแล้วตายแล้วขึ้นแท่นเบอร์ 1ไปเลยนั่นเล่นจริงขนาดเนี้ยๆเอาจริงดีเล่นไปได้ไกลจริงมากอ่ะภูวินก็ยิ่งอยู่ยิ่งสวยสวยอะไรขนาดนี้สวยแบบเออโอ้แล้วเหมือนตัวเล็กเหมือนที่ลูกพีทว่าเอ้ยจริง เหมือนที่พับว่าจริงนะเออเวลาไปอยู่กับคุณทีปุ๊บเนี่ยมันดูตัวเล็กตัวจตีริงๆอ่ะ ดหนึ่งดูดิซีนที่เอากาแฟมาให้เห็นปะโอ้โหยิ่งชัดเลยอันนั้นน่ะแบบพอมานั่งแล้วกินมันตัวเล็กมากมันดูตัวเล็กตัวน้อยอ่ะมันดูน่าถนอมจริงๆอ่ะมันน่าปกป้องอ่ะโอ้โหแบบภูวินก็เล่นเกินเบอร์มากเกินเบอร์มากเกินแบบเกินไปมากอีพีเกินทุกคนนี้ยิ่งเห็นแน่นอนชัดมากคือเห็นรู้เลยว่าแบบทุกคนแบบทุกคนเกินหมดจริงอืมแต่ภูวินเล่นละเอียดชิบหายเลยอ้นเล่นละเอียดแบบเล่นละเอียดในตาจังหวะการหายใจอืมรีแอคชั่นอืมเวลาการแบบว่าการที่จะแบบกั้นใจไว้ว่ายังไงจะพูดความจริงได้แค่ไหนแต่นี่คือน้องอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ มันเก็บงำทุกอย่างอะงับทุกอย่างไว้อะอืมแล้วมันมีการแบบระบายลมหายใจนะไม่ใช่ถอนนะมันมีการระบายลมหายใจเพื่อรวบรวมความกล้าไว้ก่อนอืแล้วก็ค่อยๆบอกออกไปด้วยแบบลมหายใจเฮือกสุดท้ายที่มันจะกำลังจะหมดอะเข้าใจพี่ไหมอืมคืออืมอืมแบบแบบนั้นคือแบบโอ้โหมึงเล่นขนาดนี้เลยเหรอวะเราโอ้โหลูกแบบเก่งมากลอมคอมเก่งขึ้นมากอะแล้วเล่นจริงเล่นแบบนี้กับลอมคอมอะ แล้วจริงมันเป็นไปหมดนะเพราะว่าคาแรคเตอร์นี้คือคาแรคเตอร์ของ introvert อะเนาะอืมนึกออกไหมมันไม่ใช่คนที่มันจะมานั่งแบบพูดคุยกันง่ายๆกูเป็นอย่างนั้นใช่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไงมันคือแบบอันนี้มันเขาต้องรวบยากอ่ะรวมความกล้าอืมากๆเลยมนะที่การจะบอกว่าตัวเองเป็นอะไรอ่ะใช่แต่วิธีการนำเสนอคือแบบผ่อนลมหายใจออกมาก่อนแล้วค่อยพูดในประมาณว่าแบบในลมหายใจเกือบจะเฮือกสุดท้ายที่เหลืออยู่แล้วมันให้อืมจบประโยคอ่ะอืมมันแบบโอ้โหตายห่ามันแบบ มันเหมือนคนที่เก็บความลับไว้ในใจเยอะๆอ่ะแล้วแบบเอาว่าบอกก็บเออกอะไรออย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่ว่ามันไม่ได้บอกเอาบอกก็บอกอ่ะแต่เอมันคือแบบอก็ค่อยๆบอกอ่ะมันต้องค่อยๆบอกมันต้องค่อยๆไล่อ่ะแต่มันไล่มาจากลมหายใจที่ค่อยๆแบบระบายออกก่อนนะมันเกินไปเหมือนมันมันเกินไปมีความมากเหมือนมันมีความตื่นเต้นอยู่ในใจใช่อะเนาะมันมีหมดแต่อืมมันแบบเออู้อมันฉายชัดในทุกสภาวะอารมณ์เลยนะ อืมอืมกล้าก็อยากจะบอกกลัวน้องกลัวผิดหวังก็ไม่กล้าก็จะพูดกลัวอะไรอือย่างมเงี้ยแล้วก็กลัวน้องจะรู้อีกว่าเป็นใครเอออืมอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหหลายขั้นอ่ะเล่นแบบหลายเลเยอร์อ่ะเล่นดีจริงเลยอ่ะไหนๆก็พูดเพราะเรารู้สึกได้จากใบหน้าตั้งแต่ตอนที่คิดเราก็เดาน้องว่าจะตอบพับว่ายังไงอ่ะเนอะเออเอเออออันนั้นก็ลุ้นแล้วนะแบบบอกไม่ว่าหรือจะแบบว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันหรือว่าหรือจะเปลี่ยนใจบอกดีว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นจริงมันมีความลังเลในสายตามันมีความแบบชั่งน้ำหนักอยู่ในใจอ่ะแต่นางรู้ว่าน้องนางฉลาดอืม อืมให้ข้อมูลเยอะไม่ได้ ว่าแน่เดี๋ยวขุแน่ดพบเดี๋โอ้โหยวขุดเองได้ยิ่งกว่าโคนัน
ไหนๆก็คือพูดแล้วพี่ปอนลองพูดถึงคุณโมกในซีนนั้นหน่อยสิซีนที่พูดถึงอนาคตของคุณโรมอ่ะที่พี่ปอนชมตั้งแต่รีแอคอ่ะดีเนาะทำไมโมกมันแบบ คือมันเก็บไว้ทุกอย่างเลยอะมันคือแบบว่าความรู้สึกแบบ แล้วตอนที่เล่านั่งเล่าเนี่ยนั่งเล่าให้พีชฟังเนี่ยมันคือการเหย่อหนึ่งอย่างเลยนะเพราะว่าพีชอะคือคนที่เขาสามารถบอกได้ว่าเนี่ยคนเนี้ยคือคนรักฉันเนี่ยเรื่องว่าเหมือนเพื่อนสาวเมากันว่าเนี่ยไหนโกเนี่ยเรื่องว่าเหมือนกำลังนั่งเมาส์แฟนให้ฟัอวงถามดรั่วเอเอออวดอรั่วเอเอาอดีๆคืออวดหลัวแล้วก็เอาเรื่องของหลัวมาเล่าอะมาเมาส์เหมือนแบบอารมณ์แบบว่าอยู่ในแบบอยู่ในซาลอนน่ะ เออเออเออมีการเธอประกวดทำเล็บฉันม้วนผมทำผอยู่มอ่ะเออประมาม้วนณว่าแฟนผมอยู่ใครดีกว่ากันแฟนเอใครเก่งกอว่ากันอะไรประมาณนี้แต่ไม่มีอะไรจริงๆแล้วหรอกเพราะว่าแฟนบ้านฉันคือเขาอ่ะเปิดไม่ได้อันไม่อนุญาตประมาณทำสุอะไรเรียกว่าอย่างเงี้ยประมาณตัวซอกับหยีซอคุยกันนะอ่าอ่าเออเออเออใช่แล้วมันของจริงอ่ะแล้วมันคือรู้สึกเอแบบอแต่ว่าไม่ได้อวดนะไม่ได้อวอืมดว่าคือไม่วิธีไม่ไม่ก็คืวิอแค่แบบธีการพูดไม่เมได้อวดเครื่นชั่นองเพชรนะแต่วิธีเอการพูดอกำลังจะบอกว่าเขารักฉันมากแค่ไหนอืมและฉันรักเขามากแค่ไหนอ่ะนึกออกปะ นึกออกไหมนึกอารมณ์ออกไหมคือแบบเพราะเริ่ว่ากูมต้นไงเห็นความมันเริ่มต้นเป็นอย่างนั้นเพราะว่ากูเห็นความรักของมึงเออกูเห็นความรักเพราะว่าเขาอะเป็นคนเห็นความรักของคุณทีกับพีชกับพีถูกปะล่ะชเอใช่อแล้วเขาอะเลยรู้ว่าเขาสามารถพูดเรื่องเนี้ยให้คุณพีชฟังให้พีชฟังได้ฟังได้คนคุณทำได้เดียวด้วยแล้วนะคนเดียวด้วยที่เป็นใช่คนนอกเอออืเออมแล้วเขาอนุญาตให้ตัวเองเนี่ยให้ตัวเองเนี่ยได้เล่าเรื่องราวของความรักที่คนที่เขามีอยู่ตรงหน้าให้อีกคนหนึ่งฟัง คือคนเก็บกับคนเก็บมาเจอกันอะเนาะใช่พี่ปออืแล้วโอ้โหมแล้วโอ้โหตอนนั้นคือเอสเล่นดีมากนะเก็บงำความรู้สึกแล้วคือวิธีการเล่าอ่ะมันเป็นการเล่าที่มีทั้งความรู้สึกรักคนที่เราพูดถึงสงสาเอรคนที่อเราพูดถึงเออเห็นใจคนที่เราพูดถึงเข้าใจคนที่เราพูดถึงและรอคอยคนที่เราพูดถึงมันมันมีหลายมันค่อยๆไล่เนาะมันมีหลายเลอืเยอร์นะในประโยคมสั้นๆนั้นอ่ะมันมีหลายเลเยอร์มากแล้วเอสเก็บได้หมด จริงอืมจริงเก็บได้หมดจนทำให้เรารู้สึกได้แบบโหแม่งเฮ้ยเอสเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะเอสเจ๋งเลยนะสำหรับพี่นะเอสเจ๋งเลยนะการเพราะว่าในการนำเสนออารมณ์แบบเนี้ยในช่วงประโยคประมาณแบบไม่เกิน1 นาทีเนี้ยอืมแต่เล่าเรื่องราวแบบนี้ปุ๊บอะแล้วมันมีมิติซ้อนมาให้เราเห็นเลยว่าผู้ชายคนเนี้ยรักอีกคนขนาดไหน ใช่ใช่แล้วรอคอยอีกคนเนี่ยแหละพี่ถึงรู้สึกไงว่าโอ้โหแม่งนี่มันตำนานเมื่อวันเนี้ยนี่แม่งคือแบบอารมณ์แบบจริงๆอ้นคือมันแบบเฮ้ย1 ปีมี1 ครั้งอ่ะจริงจริงจริงก็คือเห็นเหมือนกันแหละว่าตอนแรกตอนที่นางเริ่มประโยคเล่าอ่ะนางมายังหน้าแบบว่า proud to present อยู่เลยอ่ะแต่เนาะพอไปพูดถึงอนาคตแค่นั้นแหละอืมสีหน้าไปหมดเลยอย่างที่พี่ปอนบอกอ่ะคือแสมันดงมีหมดเลให้เห็นเลยยมันมีหมดทุกอย่างเลยมันคืออุ้ยเอ็ดเล่าเก่งอ่ะเอ็ดเล่าเก่งมากแล้ววิธีการเล่าคือแบบว่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้นโดยที่แบบในแนบเนียนมากอ่ะนี่อืมเป็นการตะโกนบอกพีชนะว่าผู้ชายคนนี้ของกู อืมแต่เป็นการบอกว่าผู้ชายคนนี้ของกูแบบว่ากูรักเขานะนึกออกปะแล้วเขาแล้วคือเข้าใจว่าพีชน่ะเข้าใจแน่ๆถ้าเอพูดแบบนี้ไปออ่ะพีชเข้าใจอืแน่ๆเพราะมพีชเป็นคนละเอียดอ่อนใช่แล้วมันโอ้แล้วโหพีทก็เป็นคนเรียกโมกเข้ามาถ่ายรูปเป็นปะเนี่ยคือตอนนั้เอนมันทำให้เรารู้อสึกได้เลยเนาะว่าแบบว่าโอ้โหอืตายมตายละนี่แหละนี่คือสิ่งที่ศาลมันไปถึงเนาะอืมก็แล้วเขาคือเหมือนก็เลยเข้าใจประมาณว่า ด้วยความแบบพีทมันรู้ที่สุดอะ โดยที่ไม่โมกไม่ต้องบอกอ่ะเหมือนที่พี่ปอนบอกอ่ะว่าไม่ต้องบอกว่าเนี่ยคนเนี้ยกูชอบคนนี้ไม่ต้องมีประโยคแบบเนี้ยแต่วิธีการเล่าเรื่องน้ำเสียใช่งแววตามันบอกหมดแล้วมันไม่ได้ใช่บอกแค่มันไม่ได้บอกแค่พีชมันบอกให้คนทั้งโลกฟังเนาะว่าคนที่ดูเนี่ย ใช่ ดูใช่แบบหูตายห่าแล้วแล้วแบบว่าการแสดงอารมณ์ทางสีหน้าอืมของจริงของเอสคือแบบเด็ดมากนะดีแบตั้งแต่บดีไหนแต่ไรมานะดีไต่มาเรื่อยๆนะเออตอนอยู่กับคุณทีก็เห็นไหมสีหน้า เออ คือเอ็ดเล่นดีนะคือมันเล็กนิดเดียวนะเอาจริงแล้วเล่นไม่หยุดๆเออคือเราแต่คือรู้เลยนางไม่หยุดนะมันเป็นฟอร์กราวอยู่ข้างหลังเลยนะใช่ไอ้ยเป็นแบ็กกราวอยู่ข้างหลังเลยนะเป็นโบเก้อยู่ด้วยนะบาเองซีอเรานนะยังรู้เลยว่าทำหน้าอะไรมันอันเนี้ยคือต้อง
ต้องยอมรับนะ หาได้น้อยมากนะที่มันเล่เนาะนไว้ตลอดอะจริง อื เล่นมไว้ตลอดแบบเนี้ยแล้วพี่เชื่อนะใช่ว่าไม่ว่าจะกี่มุมเอสก็เล่นมันจะใช่ไม่ใช่แบบว่าสมมติถ่ายผ่านหลังเอสมาแล้วเอสไม่เล่นอ่ะเออนึกออกปะเออืมสเลยมันพี่เชื่อต้องเล่นว่ามันเล่นตลอดเพราะว่าอืมันเหมือนกับมคนที่มันเหมือนแบบอยากกระโจนเข้าไปแสดงอ่ะพอใช่มันเป็นตัวอืมละครปุ๊บไม่ว่าจะถ่ายกี่มุมไม่เห็นกูหรือว่าเห็นกูน้อยกูก็จะเล่นเหมือนเดิมกูก็จะเล่น energy เดิมกูก็จะเล่นแบบที่กูเล่นให้มึงดูเมื่อกี้ให้เหมือนอืเดิม มอะไรอืมอย่างเงี้ยคือมันดูรู้สึกแบบโหอันเนี้ยมันคือมันทำให้เราเห็นอันนี้วิธีการแสดงเนาะมันทำให้เราเห็นแพชชั่นของนักแสดงของเอสเนาะมันทำให้เราอืเห็นว่าเอสมมีแพชชั่นกับการแสดงมากๆพอมีแพชชั่นกับการแสดงมากๆปุ๊บอะมันส่งผ่านมาในวิธีการแสดงนะอืแล้ววิธีมการแสดงเนี่ยแล้วพอมันตีความไปกับตัวละครเราก็รู้สึกจริงได้อย่างนั้นน่ะมันถึงเราได้อย่างตรงไปตรงมาจริงจริงจริง แค่แบบเล่าเรื่องตอนแรกแล้วไปจบตอนในอนาคตแบบโอ้โห จริงสีหน้าเปลี่ยนแววตาเปลี่ยนความรู้สึกที่เล่าเปลี่ยนน้ำเสียงเปลี่ยนคือแบบจริงครบมันมีหมดเลยเนาะห่วงรักอยากได้รอคอยมาครบอะกับผู้ชายคนเนี้ยแบบหูตายแล้วโคตรเอาจริงๆนะถ้าสมมุติเสียงเนี้ยไปเล่าให้ถ้าถ้าโมกเล่าให้โลถ้าโลมได้ยินเสียงนี้ตรงๆอะพี่มั่นใจเลยว่าโลมขอแต่งงานเลย สาเนาะมารถแบบขอแบบคุกเข่าแต่งงานได้เลยอะว่าแบบว่าหูตายหาละแบบนี้อะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งสมมุตินะน้องลูกพีชนะจะเอาประโยคนี้นะไปพูดตอนงานแต่งของโมกโลมนะพี่ยังรู้สึกดีเลยเนาะ แบบโอ้ยเขินอะว้าย3 นาทีเนาะไม่มีอยู่นี่จริงคือเราบอกว่าเราจะคุยแป๊บเดียว 3 นาทีไม่มีอยู่จริง ฉันจะบอกว่าไปแล้วตรงนี้ก็ประมาณ20กว่าตัวครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะเอาเป็นว่าดีหมดวันนี้ เลยเอาไงเอาสรุปไม่คือสิ่ง1 2 3ไปเยี่ยมเยี่ยมจริงเยี่ยมจจริริงงจริงเอาแล้วเป็นอย่างนั้นเอางี้เหรอใช่ไม่ใช่อ่ะต้องงี้เหรอเอาอย่างงี้เหรอโอเคดีจริงคือดีไม่รู้เยี่ยจะติมเยี่ยมเยี่ยมไม่รู้จะผมว่ามีอะไรมาติเลยอ่ะสิ่งที่เราจะบอกทุกคนคือไปย้อนดูซ้ำๆเถอะจริงจริงมันโคตรเลิศเลยเอาจริงๆนะส่วนตัวลุงนะนานมากแล้วนะที่ไม่ได้ดูซีรีส์ที่สามารถดูย้อนได้เรื่อยดูดูซ้แล้วดูำไปอีกเลยเหรอๆเรื่อยนี่คือมาเป็นเรื่องล่าสุดเลยนะคือนานๆมากแล้วนะเป็น4-5 ปีแล้วนะที่ลุงไม่ได้ดูซีรีส์แบบดูแล้วแล้วกูเรากลับไปดูย้อนได้ดูอีกอีกวนกลับไปเรื่อยๆอ่ะวนดูเออีกอะไรอย่างอเงี้ยเอนะมันมีอความสุขเนาะมีความสุขมากๆจริงจริงจริงๆพี่เชื่อว่าทุกคนก็เป็นแบบนั้นและพี่เชื่อว่ามีแอนทีมีสตีหน่อยคุณทีจะทำให้เรารู้สึกได้ว่ามันแบบคุ้มค่าจังเลยกับการดูซีรีส์เรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นกี่เอ็มก็ตามนะจริงเทรนด์จะเป็นกี่เอ็มก็ตามแต่ว่าจริงพี่เชื่อขอว่าคนสักห้าดูให้ล้านนำไปเลยนะเอจ๊ะออาจจะเป็นหกบอกนะเพราะว่า เลยจ้ะ EP 6เนี่ยขอ5 ล้าน6 ล้านเอาไปเลยจ้าอยาคือกได้คือแฟนอยาคลับกให้ต้องเข้าเฝือก เออ เล่นจริงฝึกเล่นนิ้วเหรอ เสร็จอ่ะไม่พเขาเดี๋ยวนี้วกเราก็ช่วยพวกเขาอาจจะเราก็ช่วยเป็นอย่างนี้แล้วไอ้ซื้อเครื่องปั๊มไงแล้วก็ยิงกดยิงบุ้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 งปุ้งอย่างนี้โอ้โหแรงมากเอแรงเกิอนอันนั้นก็แรงโอเกิน เคครับทุกคนวันนี้พวกเรา3 คนต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาใช้เวลาในการหายใจทิ้งไปพร้อมๆกันกับพวกเราเออแค่มีคุณมาหายใจทิ้งข้างๆกันเราก็มีความสุขแล้วเราอาจจะไม่มีคเวามสุขที่ออที่มีจริน้องงพีชเออแต่ว่าชาเอแนลแฟนบอยอก็จะมีความสุขดีเสมอที่มีแฟนคลับอย่างพวกคุณนะจ๊ะ อ่าใช่แล้วใช่จ้าแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนคลับที่มาพูดมาคุยกันมาเมาส์มามอยแล้วกันที่เป็นแบบว่าชวนเพื่อนมาเป็นแบบ subscriber อืเออมมาเป็นแบบชาวช่องด้วยกันก็ยินดีมากๆนะครับเอาล่ะวันนี้พวกเรา3 คนต้องขอบคุณอีกครั้งจริงๆเราก็หวังว่าคลิปหน้าคอนเทนต์หน้าพวกเราอุ๊ยเรามีคลิปพิเศษด้วยนะจ๊ะฝากติดตามเร็วๆอุ้ยนี้เดี๋ยวจะออกมาให้ทุกคนได้ชมรับรองฉันจะได้บอกว่ามีคนลืมเออจะบอกฉันฟ้องแค่นั้นเลยแสนช่องก่อนว่าจริงจริงๆอ่ะจเราคริงๆวรจะปล่อยแล้วเนี่ยมันควรจะปล่อยได้ก่อนคลิแล้วปนี้ใช่แต่เออมีคนลืมแต่แบบว่าอะไรนะอุ๊ย
หรอ เดชะบุญแค่ไหนแล้วว่าที่ระลึกได้ ที่ยังระลึก มี ได้ คนลืม มีคน มี ลื คน ม ลื แค่ ม นั้นแหละ พู มี ด คน เล มี ย คนร้อน มีคนลื ตั ม ว ต เฉ รวจ ลย แค่ แล้ นั้นแหละ ว มีคนลืมส่งตรวจแค่นั้น เอ แหละ อ แต่ฉันพูดเลยว่า เดชะบุญแล้วว่าฉันระลึกได้ ถ้าฉันไม่ระลึกได้ตายเลย ก็อาจจะจบ ก็ ไฟน คื อล อ EP ข้าม ไปแล้ว ปี ก็ ไป ยัง เล ไม่ ย ได้ปล่อย ฉัน คุ อาจ ณ จะไป ที อยู่ อ่ะ ญี่ปุ่น ก็ ก็ คื ได้ อมีไฟนอล EP คุณทีไปแล้วก็ยังไม่ได้ดูคลิปพิเศษนี้ ฉันว่าอันนั้นน่ะคนที่เราสัมภาษณ์อาจจะมีการทักมาแล้ว เออ ไม่ โอ ปล่ เค อย ครั อี บ ก ทุ เหร ก อ คน ครับ ฝากด้วยนะอุ๊ยพูดไปแล้วเหรอว่าสัมภาษณ์อุ๊ยอย่างไรพูดไป ฝาก แล้ ติด ว ตามด้วยนะจ๊ะ ฝากติด จ้ะ ตามด้วยนะจ๊ะ แต่วันนี้ไปแล้วจริง ๆจ้า สวัสดีครับ สวัสดีค ส รั วัสดีครับ บ บาย บาย